กับพวกกับคลิปนะหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดบิ๊กอาร์เจนะครับบิ๊กอาร์เจโคลานะครับเป็นขวด 1.8 ลิตรครับเกือบ2ลิตรครับจะนำตัวของขวดนี้มาทำของใช้สอยภายในบ้านกันครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกขวดบิ๊กโคลาครับผม